าครับฝนตกไปไหมเขาบรรยากาศชุ่มทางเขาครับโอ้โหพี่น้องนะตกปลาแบบหลายครับเด็ดเลยขั้นเลยบรรยากาศบริเวณรอบไม้ครับนี่น่ะเรามาตกปลาท่านมันได้ปลาแล้วครับวงหัวไปครับกำลังดึงเบ็ดไปครับปลาจอก โอ้ปลาจอก ปลาจอกน้อย ดูปลาจอกหน่อยครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมพอกับช่อง B.O.Y.fishing ครับวันนี้ก็จะพามาตกปลาหน่อยครับสำหรับวันนี้ก็มาครับน้าออฟครับผมไปด้วยกันเลยครับขาดบ่โอ้ยขันดิหักย่างขึ้นรถย่างถอยหลังเลย
ายพันธุ์นั่นนาลอกนะเขาว่าอันสายพันธุ์หัวเหรอดังตับได้ละเดินร้อยมา
เด็ดตัวจริงเลยครับตัวเด็กคู่เลยครับผมมาเป็นคู่ครับเพราะว่ามันปวดใส่ก็ไปแย่งให้ตัวหมดเนี่ยเนี่ยดูได้เลยเดี๋ยวมันหนีกันก็มาเขาจีบไปหันเขาเนี่ย
แล้ว2 คันแรกพอกันยังปากแง่ง ครับคณะนี้ก็เลยก็ได้ครับว่าครับที่ว่าจริงๆกันที่ว่าเป็นตัวกระบาดครับมันก็ได้ได้ปลาหน่อยครับก็ได้แง่ครับครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังของด้วยวิธีการเราครับแต่อย่าลืมฝาก